น้ำทะลักเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากว่ามวลน้ำมหาศาลไหลเข้ามายังพื้นที่เทศบาลเมืองน่านจุดวัดระดับน้ำตอนนี้ข้อมูลทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็กรมชลประทานก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
เดินทางกลับแล้ว วันนี้ที่ว่าหายหน้าหายตาไปนะเจ้าเนอบ่ได้ติดต่อเลยขาดจากโลกภายนอกก็คือบ่มีสัญญาณ ตอนนี้กำลังป้ากันกลับ ตอนมายังหรูรถข้ามได้นะเจ้าตอนนี้ข้ามมาได้แล้วนี่ตอนนาเป็นคุณหนูคุณนายตอนนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรดี ผู้ประสบภัยเรียบร้อยกึ่งแข่งกึ่งขานะเจ้าอย่าพูดกับมีประโยชน์อย่างละตอนนี้ม่อมย้ายอย่างเดียวนะเจ้า